น้องๆทราบไหมคะอาชีพแอร์โฮสเตสไม่ได้สวยหรูอย่างที่พวกเราคิดหลายคนเลยนะพี่จุ๋มเห็นไปติดตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆติดตามรุ่นพี่ติดตามคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาเป็นแอร์จริงๆพอเราเห็นเราก็เกิดอินสปิเรชันเกิดแรงบันดาลใจอยากทำอาชีพนี้บ้างแต่ปรากฏว่าพอเข้าไปทำงานจริงๆ3 เดือน 6 เดือนไม่รอดแพ็คของกลับบ้านพี่จุ๋มเห็นแบบนี้ก็เยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆไม่อยากผ่านกระบวนการสมัครที่มันยากเย็นเพื่อที่จะไปพบกับความจริงว่ามันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิดเลยดูคลิปนี้ให้จบน้องจะได้มีข้อมูลเอาไปเตรียมตัวและถ้าหลังจากดูจบน้องยังอยากที่จะเป็นลูกเรืออยู่อยากpursueอยากที่จะไปตามฝันหนูคิดว่าหนูทำได้หนู handle ได้พี่จุ๋มก็จะยินดีด้วยมากๆเราจะได้ไปสเต็ปต่อไปอย่างมั่นใจGood morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways Flight QR966. สำหรับน้องที่เข้ามาดูคลิปพี่จุ๋มเป็นคลิปแรกพี่จุ๋มเป็นอดีตหัวหน้าแอร์โฮสเตสสายการบินกาตาร์แอร์เวย์มีประสบการณ์ทำงานกว่า9 ปีด้วยกันและในปัจจุบันพี่จุ๋มก็ได้มาสอนได้มาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์เทคนิคการสมัครต่างๆผ่านหน้าสื่อโซเชียลเพื่อที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้ความจริงแล้วก็หลักการในการทำอาชีพนี้อย่างถูกต้องถ้าน้องๆเห็นว่าข้อมูลเหล่านี้นะจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองพี่จุ๋มก็ขอเชิญชวนให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามน้องๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูความจริงข้อแรกกัน Dream vs Reality อย่างที่ 1เป็นแอร์โฮสเตสหรือเป็นลูกเรือได้เที่ยวรอบโลกเงินดีแล้วก็แต่งตัวสวยจริงๆแล้วข้อนี้พี่จุ๋มไม่ขัดเลยมันมีพาร์ทที่เราได้ใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆค่ะซึ่งไลฟ์สไตล์แบบนี้ค่ะเราจะเจอช่วงประมาณปีแรกที่เราจะ excited เพราะว่าในช่วงปีแรกเนี่ยเราก็ยังได้ไปที่นู่นได้เป็นที่นี่นะคะมันเป็นช่วงที่เรา explore แต่หลังจากที่เราได้เที่ยวได้ explore แล้วค่ะในปีหลังๆเนี่ยมันจะเกิดความเคยชินพอเราเคยชินแล้วค่ะชีวิตปกติประจำวันมันก็จะไม่ใช่เรื่องของการได้เที่ยวรอบโลกการได้แต่งตัวสวยได้กินของดีๆแค่อย่างเดียวละค่ะมันจะกลายเป็นรูทีนแล้วท้ายที่สุดเราก็จะใช้ชีวิตแบบคนปกติธรรมดาเอาจริงๆไหมตัวพี่จุ๋มเองเวลาที่ไม่ได้บินเวลาที่เราอยู่ที่บ้านพี่จุ๋มเนี่ยนะคะยังมีการใส่แบบเสื้อยืดตัวเดิมๆซ้ำๆใส่ชุดนอนตัวเดิมๆซ้ำๆเวลาเราเดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะรูทบินแต่ละรูทที่เราบินไปมันจะเหลือสถานที่ที่เราไปแบบซ้ำๆอย่างพี่จุ๋มอย่างเงี้ยตอนสมัยบิน destination ที่ไปแบบประจำเลยนะคะมันก็จะมีลอนดอนปารีสมีกรุงเทพมันก็จะเหลือ destination ที่เราแบบอยากไปจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะ request ไปนะอันนี้พี่จุ๋มยกไว้ข้อของเงินดีไว้เพราะเงินดีเนี่ยยังไงมันก็ตั้งแต่ต้นไปจนถึงจบแต่ในเรื่องของไลฟ์สไตล์มันเป็นในส่วนบุคคลเราจะใช้ชีวิตอะไรยังไงแต่ถ้าใครคาดหวังว่าการได้เที่ยวรอบโลกการได้แต่งตัวสวยๆมันจะเป็นชีวิตในระยะยาวของอาชีพลูกเรืออันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง Dream vs Reality อย่างที่ 2การเป็นลูกเรือหรือเป็นแอร์โฮสเตสก็แค่ไปยืนในแคบินสวยๆไปเดินเหมือนเราเดินในแคทวอล์กสวยๆไปยืนยิ้มไปยืนพูดคุยกับผู้โดยสารไปเดินเล่นเฉยๆบนเครื่องบินอันนี้ก็เป็น Dream จริงๆค่ะมันเป็นภาพฝันจริงๆแล้วพี่จุ๋มเองหวังว่าแบบมันควรที่จะเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ความจริงแล้วใน1 ไฟลท์สิ่งที่เราจะต้องทำเราตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้านะทุกคนก่อนจะ departure เนี่ยมันใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเลยนะคะในการเตรียมตัวและตอนที่ผู้โดยสารบอร์ดดิ้งค่ะที่เห็นพวกเรายืนสวยๆยืนต้อนรับผู้โดยสารแต่จริงๆแล้วเราต้องจัดแจงสเปซที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะเราจะต้องคอยดูระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าช่วง on ground เนี่ยมันอาจจะเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆขึ้นได้ตลอดเวลาบางครั้งเราก็จะต้องดีลกับผู้โดยสารที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่เหมาะสมเลยหรือว่าเป็นพฤติกรรมต่างๆที่มันจะเป็นปัญหาให้กับสายการบินในเราจะต้องสอดส่องดูคนนอกคนในอีกใครที่จะขึ้นมาถ้าใครทำงานในแกลลี่ไหนจะต้องเช็คแกลลี่เขาเนาะไหนจะต้องดูแคตตาล็อกมันครบหรือยังสเปเชียลมิลครบหรือยังไหนจะต้องดูว่าผู้โดยสารในโซนของเรามากันกี่คนแต่ละคนในโซนเราเนี่ยเขามีสเปเชียลนีดอะไรไหมเรามีผู้โดยสาร VIP ไหมเรามีใครบ้างที่จะเข้ามาบนเครื่องนั้นและก็อยู่ในความรับผิดชอบของเราซึ่งตรงนี้แหละค่ะมันเป็นเบื้องหลังที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยที่จะเอามาคุยกันเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องๆก็ต้องเอาไปเตรียมความพร้อม Dream vs Reality อย่างที่ 3 ค่ะ
เป็นแอนสามารถซื้อตั๋วได้ถูกแล้วก็อยากจะไปไหนก็ได้อยากจะพาคนที่รักพาคนในครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็จ่ายตั๋วถูกมากๆอันนี้เนี่ยจริงๆค่ะการเป็นลูกเรือเนี่ยเราจะมีสิทธิ์มีสวัสดิการในการซื้อตั๋วเครื่องบินได้ถูกและเราก็ยังสามารถเผื่อแผ่ตั๋วเครื่องบินนั้นไปซื้อให้คนในครอบครัวเราได้ด้วยไปซื้อให้เพื่อนๆเราได้ด้วยแต่ reality ตั๋วเครื่องบินเหล่านั้นนะคะมันเป็นตั๋วสแตนด์บายค่ะตั๋วสแตนด์บายในที่นี้ก็คือสมมุติว่าเราอยากจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวที่ภูเก็ตแต่ปรากฏว่ามันเป็นช่วงไฮซีซั่นทุกไฟลท์เนี่ยมันโอเวอร์บุ๊กผู้โดยสารเขาเยอะมากๆเลยเราจะไม่ได้ตั๋วคอนเฟิร์มนะคะทุกคนเราต้องรอค่ะถึงตอนที่ผู้โดยสารเขาเช็คอินทั้งหมดว่ายังเหลือซีทว่างที่จะให้เราหรือว่าให้ครอบครัวของเราไปร่วมเดินทางในไฟลท์นั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นค่ะชีวิตของการที่เราจะไปเที่ยวโดยการใช้ตั๋วสแตนด์บายเนี่ยเราจะต้องไปนั่งรอที่หน้าเกตอยู่หลายๆครั้งเลยค่ะและหลายครั้งเลยนะเราก็จะต้องเจอกับความผิดหวังค่ะความเสียใจเพราะว่าไฟลท์มันเต็มจริงๆยังไงเขาก็ต้องให้ priority ให้กับผู้โดยสารที่บุ๊กแล้วก็จ่ายราคาค่าตั๋วเต็มเท่านั้นเพราะฉะนั้นความจริงข้อนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะวิธีการที่พี่จุ๋มใช้เนี่ยพี่จุ๋มจะใช้วิธีการดูช่วงระยะเวลาถ้าช่วงไหนที่ไฟลท์เต็มๆเป็นไฮซีซั่นสำหรับ destination นั้นๆพี่จุ๋มก็จะหลีกเลี่ยงไม่เดินทางไปพร้อมกับผู้โดยสารแล้วก็ไม่แพลนที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวในช่วงเวลานั้นหลายคนเลยค่ะพี่จุ๋มเห็นเริ่มแพลนแล้วว่าจะพาพ่อแม่ไปตรงไหนบ้างไปที่นู่นที่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วในรายละเอียดการที่เราจะซื้อตั๋วสตาฟมันก็จะมีสิ่งพวกนี้เข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยไม่ได้แปลว่าเราจะได้ตั๋วทุกไฟลท์ทุกเที่ยวบินที่เราต้องการจะไปถ้าน้องๆรู้ความจริงแบบนี้แล้วค่ะก็ต้องหาทางเตรียมตัวเอาไปประกอบการตัดสินใจว่ายังเห็น benefit สิ่งนี้อยู่หรือเปล่านะคะหรือถ้าใครคิดว่ามันไม่น่าแฟร์ลองคอมเมนต์ในเรื่องนี้มาให้พี่จุ๋มฟังหน่อยแล้วทำไมพี่จุ๋มถึงอยู่ยาวได้ถึง9 ปีกว่าๆเลยล่ะคะทำไมยังเมนเทนตัวเองให้ทำงานในสายการบินได้อย่างระยะยาวอย่างแรกเลยเนี่ยพี่จุ๋มคิดว่าสิ่งที่ทำให้มันโฮพี่จุ๋มอยู่ได้นานก็คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะพี่จุ๋มจะคุยกับตัวเองเสมอว่าจะอยู่ที่นี่ได้กี่ปีเรามีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องอยู่ต่อเรามีเป้าหมายใหญ่อะไรที่มันทำให้เรายึดอยู่ตรงนั้นสมัยนั้นเนี่ยความฝันหนึ่งของพี่จุ๋มก็คือการได้ประสบการณ์แล้วก็การได้แบบฝึกฝนตัวเองให้เราเป็นคนที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆเป็นคนที่แบบพรีเมียมขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่จุ๋มก็จะแฮปปี้มากๆเลยที่เราได้ทำงานอยู่ในชั้นพรีเมียมอันนั้นก็เป็น1เป้าหมายเล็กๆค่ะในระหว่างทางที่พี่จุ๋มทำงานกับสายการบินพอพี่จุ๋มได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นพรีเมียมครูทำงานในชั้น business หรือว่า first class แล้วเนี่ยในช่วงระยะหนึ่งค่ะพี่จุ๋มก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากที่จะขยับขึ้นไปเป็นหัวหน้าบ้างพี่จุ๋มก็เลยตั้งเป้าไว้กับตัวเองนะคะว่าเราจะอยู่จนกว่าเราจะได้เข้าไปเป็นหัวหน้าแล้วก็ได้ทำงานจนรู้ระบบของการบริหารคนของการจัดการคนของการบริหารไฟลท์จัดการไฟลท์ทุกอย่างนะคะซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้สกิลพี่จุ๋มหรือว่าทักษะพี่จุ๋มมันก็เพิ่มขึ้นไปในทุกๆเลเวลอันนี้เป็นอย่างแรกเลยที่พี่จุ๋มคิดว่าน้องๆก็ควรที่จะต้องมีเหมือนกันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเป้าหมายเดียวกันเหมือนกับของพี่จุ๋มก็ได้แต่อย่างน้อยๆค่ะเราควรที่จะมี1เป้าหมายยึดไว้ก่อนว่าทำไมเราถึงอยากจะทำอาชีพนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ขยายเป้าหมายของเราไปเรื่อยๆถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเดี๋ยว6เดือนปีนึง2ปีเราบินเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกเบื่อก็จะออกมาแล้วเราก็จะไม่สามารถทำให้มันแบบยืนยาวได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่พี่จุ๋มคิดว่าน้องๆควรจะต้องตั้งเป้าแล้วก็คิดที่จะทำอาชีพนี้ในระยะยาวอย่างที่2นะคะที่ทำให้พี่จุ๋มอยู่ได้ระยะยาวและถ้าน้องๆอยากทำอาชีพนี้ในระยะยาวนะคะสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องฝึกการควบคุมอารมณ์ตัวเองค่ะการควบคุมอารมณ์ตัวเองมันควรที่จะเป็นเพื่อนรักของเราในอาชีพลูกเรืออย่างเงี้ยพี่จุ๋มรู้เลยว่างานเราอะค่ะเราจะได้ไปเจอคลื่นค่ะคลื่นของ emotions พี่จุ๋มเรียกว่าคลื่นของอารมณ์ค่ะวันหนึ่งค่ะเราจะไปเจอคนหลากหลายอารมณ์มากจะมาตั้งแต่แบบว่าจะมูดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็พุ่งปรื้ดอย่างนี้นะคะแล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็พุ่งปรื้ดขึ้นไปอย่างนี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเคอร์ฟของอารมณ์ผู้โดยสารที่เราจะเจอค่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าสิ่ง
งที่มันจะทำให้เราอยู่ได้แบบระยะยาวคือการที่เราจะต้อง maintain emotional stability ก็คือการที่เราต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองไปในแต่ละวันในแต่ละโมเมนต์ในการทำไฟล์ค่ะเราจะต้องทำ energy ตัวเองให้รับได้ในทุกสถานการณ์และเมื่อเรามีอารมณ์ค่ะที่มันพลุ่งพล่านที่มันขึ้นสูงเราก็จะต้องรู้จักวิธีการดึงเอาอารมณ์ตัวเองตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆมันจะทำให้เราอยู่ในอาชีพนี้ในระยะยาวและถ้าน้องๆอยากจะฝึกเรื่องนี้นะจุ๋มมีสอนในคอร์ส Airline Ambassador Blueprint ไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใน description box และอย่างสุดท้ายนะคะที่พี่จุ๋มคิดว่าสำคัญมากๆแล้วมันทำให้พี่จุ๋มอยู่ในสายงานอาชีพนี้ได้อย่างยาวนานแล้วตอนนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นครูสอนด้วยก็คือการ accept reality การยอมรับความจริงอะค่ะถ้าทุกวันนี้น้องกำลังเป็นคนที่ไปดูรีวิวแล้วเห็นเป็นภาพสวยงามมันเป็นภาพสวยหรูและสิ่งสวยหรูเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากที่จะเป็นลูกเรือหรืออยากที่จะเป็นแอร์โฮสเตสพี่จุ๋มมองว่าเรื่องนี้อันตรายเราอาจจะต้องปรับมุมมองแล้วก็มาเปลี่ยนในมุมของ reality จริงๆนะคะว่าลักษณะการทำงานมันเป็นยังไงพี่จุ๋มรู้นะว่างานมันไม่ง่ายมันจะต้องมีเรื่องที่เราต้องเจออีกเยอะแยะมากมายนะคะแต่เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นความจริงที่ไม่น่าสวยงามเท่าไหร่แต่เราก็ยังพร้อมที่จะเทคโอกาสนั้นหรือว่าเทคงานนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องสามารถปรับความคิดมาอยู่จุดที่เราจะยืนอยู่กับ reality แล้วก็เดินไปกับ reality แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวเองไปกับ reality จุดนั้นแหละที่จะทำให้กรรมการเห็นว่าน้องจะสามารถไปเป็นลูกเรือของเขาได้ในอนาคตถ้าพี่จุ๋มพูดอย่างนี้แล้วชีวิตมันไม่ได้สวยหรูเลยถ้าอย่างนั้นหนูไม่ต้องลงสนามหรอคะหนูไม่ต้องสมัครหรอคะไม่ใช่ค่ะชีวิตจริงไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีอะไรดีเลยพี่จุ๋มก็ยังมีเรื่องราวดีๆมากมายโอกาสที่เราจะไปได้เที่ยวที่นู่นที่นี่จุดนี้เราก็ยังได้รับค่ะเพียงแต่ว่าเราจะต้องเปิดช่องให้ความจริงมันเข้ามาด้วยเราจะได้ไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียใจตอนที่เราเข้าไปแล้ว3 เดือนอยู่ไม่ได้6 เดือนอยู่ไม่ได้1 ปีอยู่ไม่ได้นึกออกไหมพี่จุ๋มไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดกับพวกเราเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครนะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโอเคค่ะพี่จุ๋มหนูจะสู้ค่ะหนูคิดว่าหนูยังไปได้หนูพร้อมที่หนูจะอยู่กับความจริงถ้าอยากได้ไกด์ไลน์เทคนิคต่างๆเพิ่มไปสมัครงานทำงานในสายงานอาชีพนี้ได้อย่างตรงจุดแล้วก็เร่งสปีดไปเลยพี่จุ๋มมี Airline Ambassador Blueprint เป็นคอร์สที่พี่จุ๋มออกแบบเองทั้งหมดสอนเองทั้งหมดคอร์สที่ปรับตั้งแต่ mindset ไปจนถึงเทคนิคการสัมภาษณ์แล้วก็การเตรียมตัวไปทำงานจริงๆด้วยพี่จุ๋มใส่ทุกอย่างเป็น12 บทด้วยกันบทที่1ถึงบทที่7เรียนได้ทันทีบทที่8ถึงบทที่12พี่จุ๋มกำลังทยอยลงให้จนครบใครที่สนใจดูรายละเอียดเข้าไปดูได้เลยที่ลิงก์ใน description box ก่อนจากกันวันนี้นะจุ๋มก็อยากจะฝากให้น้องๆลองกลับไปคิดทบทวนกับตัวเองดูเนาะว่าอาชีพนี้เหมาะกับเราไหมและเราพร้อมที่จะไปแบบระยะยาวไหมและถ้าน้องๆอยากที่จะได้เทคนิคข้อมูลที่เป็น insight แบบนี้จากประสบการณ์จริงๆก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด follow กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ติดตามพี่จุ๋มในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลหรือว่าเทคนิคดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยวันนี้ไปแล้วนะแล้วคลิปหน้าจะมาแชร์เรื่องอะไรติดตามด้วยนะจ๊ะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways Flight Q